วัสดีค่ะวันนี้จะมาพูดบทสนทนาภาษาอังกฤษง่ายๆเรื่องสัญญาณโทรศัพท์ไม่ดีไปดูกันเลยค่ะฮัลโหลสวัสดี Hi Sean It's so again What time do you think you get to the party tonight สวัสดีชอนนี่คิมอีกครั้งเวลาไหนที่คุณคิดว่าคุณจะไปถึงปาร์ตี้ Sorry what did you say ขอโทษคุณพูดว่าอะไรนะ Hello can you hear me I said what time do you think you'll be getting to the party สวัสดีคุณได้ยินผมไหมผมพูดว่าเวลาไหนที่คุณคิดว่าคุณจะไปถึงปาร์ตี้ Sorry I can't hear you ขอโทษฉันไม่ได้ยินเสียงคุณเลย Can you hear me now คุณได้ยินผมไหมตอนนี้ No not really clearly ไม่ค่อยได้ยินชัดเลย It might terminal cell phone มันอาจเป็นเพราะโทรศัพท์มือถือของผมOh that's okay อ๋อไม่เป็นไร Can I call you right back ฉันโทรหาคุณได้ไหมโอเคโอเคขอบคุณนะคะสำหรับที่รับชมก็จบกันไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะ